บนโซเชียลแชร์เตือนอันตรายของการนั่งไขว่ห้างเพราะเป็นท่านั่งที่ฝืนธรรมชาติร่างกายจะมีผลทำให้กระดูกผิดรูปเสี่ยงหมอนรองกระดูกเสื่อมและเสี่ยงถึงเส้นประสาทอัมพาตชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทสอบถามกับแพทย์ออร์โทพิดิกส์ที่โรงพยาบาลตำรวจครับท่านั่งไขว่ห้างอันตรายจริงไหมครับไม่อันตรายเลยนั่งได้ครับที่เขาแชร์กันมาบอกว่านั่งแล้วจะอันตรายนู่นนี่นั่นมันต้องนั่งนานจริงๆหรือนั่งท่าเดียวซึ่งคนเราปกติก็ไม่นั่งท่าเดียวอยู่แล้วครับงั้นโดยสรุปก็คือถ้าเผื่อว่าเรานั่งไขว่ห้างบ้างเป็นครั้งคราวเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่อันตรายเลยครับแต่เขาบอกนั่งไขว่ห้างเป็นท่านั่งฝืนธรรมชาติจะส่งผลให้กระดูกเชิงกรานเบี้ยวผิดรูปได้ถ้าฝืนธรรมชาติเราต้องทำไม่ได้สิกระดูกเชิงกรานคนเราเวลาโตเป็นผู้ใหญ่เต็มวัยแล้วเนี่ยมันอยู่ท่าไหนมันก็อยู่ประมาณนั้นซึ่งมันไม่ได้เสียรูปง่ายถึงขั้นเวลาเรานั่งแล้วมันจะเสียรูปไปการเสียรูปของกระดูกเชิงกรานส่วนใหญ่เกิดจากมีอุบัติเหตุหรือว่าอาจจะมีความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดแต่ว่าการนั่งผิดท่าไม่ได้ทำให้เกิดอะไรอย่างนั้นครับเขาบอกนั่งไขว่ห้างนานๆเสี่ยงทำให้ข้อต่อหรือหัวเข่าเคลื่อนได้ข้อต่อถ้ามันจะเคลื่อนจากที่เดิมต้องมีแรงกระทำในแรงที่มากพอถ้านั่งธรรมดาไม่ทำให้ข้อเคลื่อนหรอกครับอย่างแต่ไขว่ห้างมันจะมี2แบบมีไขว่ห้างแบบผู้หญิงก็อาจจะมีเรื่องการกดทับนิดหน่อยส่วนถ้าไขว่ห้างผู้ชายซึ่งเอาข้อเท้าเนี่ยมาวางไว้ตรงเข่าเนี่ยก็อาจจะมีแรงบิดกับข้อเข่าบ้างแต่ว่าก็ไม่ได้มากมายอะไรเขายังบอกว่านั่งไขว่ห้างเสี่ยงทำให้เส้นประสาทอัมพาตได้นี่เส้นประสาทบางเส้นที่มันอยู่ผิวมากๆมันอาจจะโดนกดทับได้ง่ายตัวเหนียวเนิร์ฟตรงนี้มันมีบางส่วนที่มันออกมาอยู่ใกล้ๆผิวมันอยู่ตรงใกล้ๆเข่าซึ่งมันต้องมุมพอดีเป๊ะๆเลยนะถึงจะกดโดนได้มีโอกาสเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่พอมันมีอาการชาเราก็เปลี่ยนท่าแล้วล่ะเราก็เปลี่ยนท่าบ่อยๆมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นครับเขายังแชร์ว่านั่งไขว่ห้างเสี่ยงทำให้หมอนรองกระดูกเสื่อมไม่เกี่ยวครับหมอนรองกระดูกเสื่อมให้เปรียบเทียบเหมือนกับยางรถยนต์มันก็จะมีส่วนที่เป็นให้ความแข็งแรงรอบๆแต่ว่าเวลาเราใช้งานไปเรื่อยๆเนี่ยมันเกิดการฉีกขาดข้างในแล้วก็ทำให้เกิดการรับน้ำหนักอะไรมีปัญหาภายหลังส่วนการนั่งท่าใดท่าหนึ่งนานๆเนี่ยทำให้มันฉีกขาดหรือเปล่านี่ยังไม่มีวิจัยขนาดนั้นนะครับแต่ว่าการใช้งานไม่ถูกประเภทต่างหากที่ทำให้มันสึกหรอเร็วขึ้นเช่นการไปยกของหนักหรือการทำอะไรผิดท่าอย่างอื่นมากกว่าครับแสดงว่าการนั่งไขว่ห้างไม่ได้มีผลเสียอะไรเลยใช่ไหมครับจริงๆการนั่งไขว่ห้างนั่งตรงๆเนี่ยแล้วเราก็ยกขาขึ้นมาไขว่กันจุดรับน้ำหนักที่ตรงสะโพกเราก็ยังเป็นจุดเดิมนั้นบาลานซ์มันก็ไม่เสียอะไรแต่ถ้าเผื่อว่าเรายกก้นมาด้วยนานๆอาจจะมีผลเหมือนกันอาจจะทำให้ปวดหลังเมื่อยหลังก็เปลี่ยนท่าก็จบแล้วถ้าเป็นโรคอยู่แล้วอย่างเช่นคุณเป็นข้อเข่าเสื่อมแล้วคุณไปนั่งไขว่ห้างแบบผู้ชายข้อเข่ามันบิดมากใช่ไหมฮะมันก็อาจจะส่งผลให้ข้อเข่ามันปวดได้ง่ายข้อเข่ามันก็อาจจะมีปัญหาอะไรตามมาแต่ในคนปกติที่ร่างกายเราแข็งแรงดีอยากจะนั่งท่าไหนก็ได้ครับซึ่งบางครั้งการนั่งไขว่ห้างก็มีประโยชน์สำหรับบางโรคด้วยครับจริงๆมันมีบางโรคด้วยซ้ำที่ต้องนั่งท่านั้นเป็นครั้งคราวเพื่อคลายกล้ามเนื้อบางส่วนเพื่อให้เส้นประสาทไม่โดนกดเขาเรียกพิลิฟอร์มิสซินโดรมเป็นโรคของกล้ามเนื้อก้นที่แข็งเกร็งจากการนั่งหรือการใช้งานที่ผิดท่าบางคนนั่งนานๆอยู่ในที่แคบๆเนี่ยแล้วกล้ามเนื้อก้นเขาเกร็งแล้วไปกดเส้นประสาทแล้วมีอาการชาร้าวลงขาวิธีการรักษาคือการนั่งไขว่ห้างนะครับมันต้องมีวิธีว่าเราต้องไขว่ห้างแบบนั้นแล้วก็บิดขาแบบนี้เพื่อจะยืดกล้ามเนื้อมันนั้นให้มันยืดออกเส้นประสาทที่โดนกดจะได้ไม่โดนกดคุณหมอยังแนะนำการนั่งเพื่อสุขภาพดังนี้ครับจริงๆหลักการนั่งก็คือนั่งให้สบายที่สุดโดยที่ไม่ปวดอวัยวะอื่นๆไม่ปวดหลังไม่เมื่อยหลังนั่นท่านั้นเป็นท่านั่งที่ถูกต้องถ้าอยากนั่งไขว่ห้างก็นั่งไปนั่งแล้วมันเมื่อยก็เปลี่ยนท่ากลับมานั่งปกติถ้าเรามีอาการปวดเตือนแล้วหรือมีอาการชาเตือนแล้วยังฝืนดันทุรังทำต่ออันนั้นอาจจะเป็นข้อเสียมากกว่าแต่สรุปแล้วเรื่องนั่งไขว่ห้างเป็นอันตรายนี่เป็นยังไงครับก็คือการนั่งไขว่ห้างเนี่ยไม่อันตรายแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณนั่งไขว่ห้างแล้วมีอาการที่ผิดปกติขึ้นมาเช่นมีอาการปวดมีอาการชาหรือมีอาการอย่างอื่นตามมาซึ่งเขาเตือนเราแล้วเนี่ยแล้วยังไปฝืนต่อเนี่ยจะเป็นอันตรายดูแลสุขภาพให้แข็งแรงด้วยการหมั่นลุกขยับและบริหารร่างกายนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์เช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ครับสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์